วัสดีครับ Running Notebook นะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะเดินทางไปลพบุรีอีกวันหนึ่งนะครับขึ้นรถไฟขบวน201นะครับกรุงเทพพิษณุโลกจะไปลงที่ลพบุรีนะครับรถไฟก็จะมาตอน 10:41 นะครับตอนนี้เวลาก็ 10:35 นะครับก็อีก6นาทีแต่วันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับเพราะเดี๋ยวจะมากับในชุดมีเดียมมอดอันนี้นะครับเห็นไหมครับก็คือต้อง GoPro 12 ที่อยู่ในชุดมีเดียมมอดนะครับดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับว่ามันดีกว่าเดิมหรือเปล่าถ้าดูไปมันก็ค่อนข้างเทอะทะพอสมควรนะครับก็คือจะถือจับไม่ค่อยสะดวกมากนักเท่าไหร่แล้วก็ค่อนข้างจะดูเป็นทางการนะครับแต่เดี๋ยวมาดูคุณภาพของเสียงเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่เรื่องแบตเตอรี่เนี่ยคิดว่ามันน่าจะโอเคที่เราไม่ต้องไปถอดเปลี่ยนมันนะครับเพราะว่าไอตัวไม้ GoPro Volta เนี่ยมันเป็น power bank ในตัวด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรารอรถไฟมาแล้วเดี๋ยวเราไปกันครับตอนนี้ก็ 10:39 นาทีนะครับรถไฟก็กำลังมาพอดีเลยนะครับก็เห็นคนขับชัดๆนะครับตู้เก็บสินค้านะครับนี่ก็รถไฟกำลังออกตัวนะครับ
สิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขับรถที่ประตูถูกต้องครับอย่าลืมสัมภาระไว้บนตัวรถนะครับ รถบันไดหินนะครับ ขับรถที่จะเพื่อนที่ชานชาลาการที่ถูกต้องนี้เป็นขับรถที่ จะมีระฆังหินโบราณแบบนี้นะครับ สถานีได้หาโปรเทศปลายทางสถานีเซอร์โดทางโดยสารที่โดดบริการของรถเอาไว้ผู้มี ก็คือลงจากรถไฟมาก็เดินเข้ามาชมโบราณสถานวัดบันไดหินนี้ได้เลยนะครับ